ครับทุกวันนี้หลายท่านหันมาสนใจไมโครกริดอินเวอร์เตอร์เพราะเป็นระบบออนกริดที่ติดตั้งง่ายและสามารถติดตั้งเสร็จแล้วเสียบใช้กับไฟได้เลยนั่นคือเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่ใช้ในครัวเรือนในบ้านเราได้เลยนั่นคือความง่ายมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับสวัสดีครับทุกวันนี้หลายคนหันมาให้ความสำคัญและก็สนใจในระบบไมโครกริดอินเวอร์เตอร์เนื่องจากเป็นระบบออนกริดขนาดเล็กนะครับติดตั้งง่ายนะครับในชุดหนึ่งมี1แผงต่ออินเวอร์เตอร์1ชุดก็สามารถผลิตไฟได้อยู่ที่ตั้งแต่400วัตต์ถึง800วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าใช้แบบ1ชุด2แผงก็มีไฟเข้า2ทางกับ2แผงแล้วก็อินเวอร์เตอร์1ชุดเขาเรียกว่า1ชุด2แผงก็จะได้กำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ800วัตต์แต่ถ้าเราเอามาขนานกันอีกชุดหนึ่งเป็น4แผง2ชุดก็ได้พลังงานที่ 1,600 วัตต์ทุกวันนี้หันมาให้ความสำคัญในระบบไมโครกริดอินเวอร์เตอร์เนื่องจากเป็นระบบออนกริดและสามารถนำไปขนานกับระบบไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในบ้านเราได้เลยง่ายๆการติดตั้งก็ง่ายเพราะเป็นระบบ built-in plug นะครับก็คือสามารถแกะกล่องออกมาแล้วก็เสียบไฟใช้ได้เลยมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งที่การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อาจจะเป็นบนหลังคาหรือทำโครงสร้างอันนี้ก็ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนอกจากนั้นแล้วแม้แต่ผู้หญิงที่ไม่ใช่ช่างชำนาญการแต่อย่างใดก็สามารถทำเองได้นี่คือความง่ายแล้วก็ทุกวันนี้หันมาให้ความสำคัญนะครับเพราะเราต้องการลดค่าไฟเดือนหนึ่ง800 บาทก็สามารถลดได้ใช้2 ชุดก็ 1,600 วัตต์หรือว่าใช้ชุดเดียว2แผงก็ได้800วัตต์ดังนั้นเลือกใช้ได้ตามความต้องการตั้งแต่1ชุด1แผง1ชุด2แผงนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้1ชุด4แผงเพราะจะทำให้เครื่องร้อนสะสมความร้อนจะทำให้เสียง่ายนี่คือความง่ายของการติดตั้งในระบบไมโครกริดอินเวอร์เตอร์นะครับต่อไปจะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ที่ต้องใช้สมมติว่า1ชุด1แผงก็มีประกอบไปด้วย1แผงโซลาร์เซลล์1แผงขนาด450 วัตต์นะครับแผงต้องใช้แผงขนาด450 วัตต์คือสูงกว่าที่อินเวอร์เตอร์มันผลิตได้400 วัตต์นั่นเองนะครับดังนั้นใช้1แผง1ชุด1แผงแล้วก็ประกอบไปด้วย1แผง2อินเวอร์เตอร์ไมโครกริดอินเวอร์เตอร์ขนาด400 วัตต์แล้วก็จะมีในชุดนั้นจะมีสายสำหรับจัมจากอินเวอร์เตอร์แล้วไปเข้ากับเสียบปลั๊กสายไฟในบ้านเราได้เลยนั้น1ชุดมีแผงโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์แล้วก็สายเสียบสายจัมไปยังไฟบ้านเรานั่นเองนะครับถ้าหากเราใช้แบบ1ชุด2แผงก็ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์2แผงขนาด450 วัตต์นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาดสองอินพุตนะครับ2อินพุตซ้ายขวานะครับข้างละแผงนะครับดังนั้นประกอบด้วยอินเวอร์เตอร์ขนาด2อินพุต1ชุดดังนั้นก็จะประกอบไปด้วย2แผง1ชุดมี2แผงโซลาร์เซลล์ขนาด450 วัตต์แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ขนาด800 วัตต์แล้วก็สายจัมอีก1ชุดสายจัมสำหรับจัมจากอินเวอร์เตอร์ไปยังเสียบปลั๊กไฟที่บ้านเราได้เลยโดยตรงได้เลยนะครับไม่ต้องไปจัมในสายลายใหญ่ของการไฟฟ้านะครับมาจัมกับสายเปียกเสียบสายไฟบ้านเราทั่วไปนี่แหละที่เสียบใช้งานกับอุปกรณ์ในครัวเรือนนั่นเองนะครับนี่คือ1ชุดทีนี้มาดูถ้าเราใช้2ชุด4แผงนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้นก็คืออินเวอร์เตอร์2ชุดหนึ่งขนาด800 วัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์2ชุดแผงโซลาร์เซลล์4แผงและส่วนประกอบอื่นนั้นก็คือสายจัมจากอินเวอร์เตอร์2ชุด
จำชุดที่1และชุดที่2แล้วก็จะมีสายพ่วงคือพ่วงเราไม่จำเป็นถ้าเราไม่ใช้ชุดที่2ไปจำกับสายกับไฟบ้านเราโดยตรงเราก็สายพ่วงจากชุดที่2ไปยังชุดที่1แล้วก็ลากสายจากชุดที่1ก็ไปเข้าบ้านเรานะครับต่อไปผมจะอธิบายการต่อว่าจะต่อใช้งานอย่างไรนะครับครับผมจะอธิบายการต่อใช้งานนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ช่างชำนาญการหรือว่าทุกคนสามารถทำได้จะยุ่งยากในการติดตั้งแผงเท่านั้นเองนอกนั้นการลากสายก็มีที่เสียบเป็น built-in plug นะครับเรียก built-in plug ภาษาช่างนะครับผมอธิบายชุดแรกก่อนชุดที่1นะครับชุด1มี2แผงดังนั้นในตัวอินเวอร์เตอร์จะมีไฟเข้า2ทางซ้ายขวานั่นก็คือที่เขียนไว้ว่า DC input นะครับซ้ายขวาปีกซ้ายปีกขวาก็จะมีที่เสียบสำเร็จรูปมาครบทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นก็จะชุดแรกก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ซ้ายขวาเสียบเข้าที่ input ของอินเวอร์เตอร์2ทางนะครับตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ก็จะมีสายที่เสียบที่มีสายเสียบอยู่แล้วมันจะลงตัวกันพอดีบังคับนะครับเสียบจากอินเวอร์เตอร์ก็ไปจ้ำเข้ากับที่เสียบสายไฟเสียบใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือนของเราตามปกติแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วถ้าใช้แค่ชุดเดียวท่านก็จะได้800 วัตต์นะครับนั้นก็คือใช้ขนานกับการไฟฟ้าได้เลยไม่ยุ่งยากนี่คือความง่ายแต่ถ้าเราใช้2ชุดนะครับ2ชุดการต่อก็เหมือนกันเอาแผงโซลาร์เซลล์อาจจะติดตั้งอย่างไรก็แล้วแต่ชุดหนึ่งก็มี2แผงนั่นเองต่อเหมือนกันทุกประการทีนี้ตรงที่ว่าถ้าเราไม่นำสายจ้ำจากชุดที่2ไปเข้ากับที่เสียบปลั๊กไฟในบ้านเรือนของเราจะต่อพ่วงจากชุดที่1ไปชุดที่2ก็จะมีสายไฟจากชุดที่1ไปยังชุดที่2นะครับที่ผมทำเป็นสีฟ้ากับสีส้มทางซ้ายมือแล้วมาเข้าทางซ้ายมือออกจาก input ที่output ที่ผมมีสายไฟ AC จ้ำอยู่นะครับแล้วก็ลากไปเข้าที่ input ของชุดที่1และจากชุดที่1ก็จะมีสายจ้ำจากตัว output AC line 220 โวลต์ไปเข้าในบ้านเรือนเราเลยนี่คือความง่ายของการใช้งานนะครับง่ายๆเลยนะครับดูให้ออกนะครับชุดหนึ่งมีไฟไฟกระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์เข้า2ทางถ้า2ชุดก็มีเอามาขนานกัน2ชุดโดยมีสายพ่วงถ้าไม่ใช้สายพ่วงก็ใช้สายจ้ำไปเข้ากับที่เสียบปลั๊กไฟที่ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือนของเรานั่นเองนี่คือความง่ายของการใช้งานของระบบไมโครกริดอินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับ